กับผมนายวัชรเดชเกียรติชนนท์นะครับนายอำเภอภูพม่านนะครับพร้อมด้วยพันตำรวจเอกชุมพลหันชนะนะครับท่านผู้กำกับการสภ.ภูพม่านนะครับท่านฝ่ายข่าวของทางฝ่ายทหารนะครับก็ได้มาร่วมด้วยนะครับทางท่านนายกอบต.นาขวายนะครับแล้วก็ทางผู้เจ้าของกิจการนะครับก็ได้มาพาคณะของอำเภอภูพม่านนะครับมาสำรวจนะครับผลกระทบที่มีผู้ประกอบการนะครับไปยื่นขอประธานบัตรนะครับก็ได้มาสำรวจแล้วนะครับก็ใกล้เคียงกับสถานที่นะครับที่พักนะครับโรงจอดรถตลอดจนอาคารสำนักงานนะครับดูจากหลักหมุดแล้วนะครับก็จะพบว่าที่ดินแปลงดังกล่าวนี่อยู่ใกล้ในจุดของสำนักงานนะครับแล้วก็คลังน้ำมันนะครับอีกทั้งก็เป็นโรงซ่อมรถอีก3โรงนะครับซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงติดกันนะครับก็ดูแล้วก็จะได้รับผลกระทบและเดือดร้อนจริงๆนะครับจากการที่คณะเจ้าหน้าที่ได้มาตรวจสอบแล้วนะครับทั้ง3ฝ่ายนะครับแล้วก็ทางแม้แต่องค์การบริหารส่วนตำบลนาขวายในภูมิม่านเองก็ได้มาตรวจสอบแล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่สามารถยืนยันได้แล้วครับว่าได้รับผลกระทบและเดือดร้อนจริงขอบคุณมากครับขอต้อนรับของห้างหุ้นส่วนเทพประธานพรและชุมแพรุ่งเรืองและผู้สังเกตการทุกท่านณห้องประชุมแห่งนี้นะคะแล้วก็วันนั้นนะครับมีนายทองคูณสอนคุณแก้วเรื่องผลกระทบหินตกใส่บ้านไม่สามารถอยู่ได้ตัวแทนหจก.โรงหินชุมแพรุ่งเรืองยินดีชดเชยค่าเสียหายให้นะครับแล้วก็คนต่อมาคือนายดุสิตเดชบำรุงเรื่องฝุ่นละอองจากการระเบิดหินอยู่ใกล้ชุมชนน้ำฝนไม่สามารถดื่มได้ต้องซื้อน้ำดื่มและทำเหมืองที่ปล่อยแล้วน้ำเหมืองที่ปล่อยมาถูกที่นาที่ไร่ของชาวบ้านทำให้ดินเสียนะครับแล้วก็นางวัชราพรผ่องใสเรื่องผลกระทบติดพื้นที่บ้านใกล้บ้านได้รับผลกระทบจากการระเบิดหินอย่างแน่นอนเพราะอยู่ใกล้กันมากและเชิญชวนให้ไปดูพื้นที่จริงของคำขอประธานบัตร 1/2558 มติที่ในที่ประชุมนะครับไม่เห็นชอบ62เสียงเห็นชอบ6เสียงประธานเห็นชอบ2เสียงมันจะผ่านหรือไม่ผ่านแล้วจะไม่ชอบไม่เห็นชอบก็นะครับตั้งแต่สมาชิกนะครับถึงทุกท่านนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่มีที่อะไรจะพูดนะครับเพราะว่ายังไงไม่รู้เราจะไปขอที่ไหนนะครับแต่ในส่วนของภาคราชการเองบอกว่าการที่คุณจะขีดเส้นเพื่อที่จะทำเหมืองเนี่ยถ้าไม่มีชุมชนอยู่การกันพื้นที่ก็ส่วนหนึ่งนะคะกี่ไร่นะป้าเจ้าค่ะการกันพื้นที่โดยปกติ50 เมตรเนาะบ้าน2 คอนประมาณ2 กิโลครึ่งนะฮะแต่ไม่ได้ลงอีกอย่างหนึ่งว่ามีสิ่งปลูกสร้างอยู่ติดกันตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าผ่านไปได้ยังไงนะครับผมก็เลยไม่เข้าใจว่าการให้ปากคำแบบนี้นะฮะมันการให้ปากคำเท็จนะฮะเพราะว่าในข้อ4มันระบุสิ่งปลูกสร้างและสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ผมรับรู้มาเนี่ยตั้งแต่ปี2536นะฮะซึ่งมันหลายปีมากก่อนที่จะมีเอกสารตัวนี้มาให้ผมดูอีกเนี่ยอันนี้มันปี4เท่าไหร่เนี่ยอันนี้มันปี48นะครับปี43นะฮะปี48อันนั้นตั้งแต่ไอ้สิ่งปลูกสร้างตัวนี้มีตั้งแต่ปี36แล้วอย่างนี้เนี่ยข้อมูลแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมีมาได้ยังไงแล้วขอออกไปได้ยังไงไม่เห็นชอบค่ะไม่เห็นชอบในการทำเหมืองแรกนักการสมาชิกทั้งหมดกี่คน